จะลองแค่ในบ้านพอนะไม่ต้องออกไปไหนไกลก็มีจับฉลากนะครับเป็นของที่ผมไม่เคยได้มาก่อนมันคือยาสีฟันนั่นเองควายทุเรศที่สุดดีนะครับไม่ได้แฟบโอ้โหนั่งรอตั้งนานได้ยาสีฟันมาลองแบบกล้องเพียวๆนะลมเข้าแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่พอดีมีธุระนิดหน่อยก็เลยไม่ได้รีวิวตอนใส่อุปกรณ์เสริมของกล้องนะโอเคมันก็จะประมาณนี้นะรีวิวอุปกรณ์เสริมของกล้องก็โอเคใครสงสัยอะไรก็ย้อนกลับไปดู
นะครับย้อนกลับมาดูคลิปตอนต้นๆโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ